สวัสดีครับพี่น้องแฟนครับ FC พอกันในช่วงเศร้าหลังจากเลิกแล้วครับพี่น้องครับเลิกแล้วรู้สึกว่าเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งพี่น้องบางช่วง2 ทุ่มใครอยู่เศร้า3 ทุ่มได้เล่นแล้ววันที่นี่รู้สึกว่ารถติดพี่น้องรถทีมงานติดคุณรถติดหลายคันพี่น้องเนี่ยมันเป็นขี้ดินเหนียวไหมขี้ดินเหนียวขี้ดินหินแห่ไหมพี่น้องรถสวมตังกุยจับตัวนี้โอ้เพิ่นจอกมานี่เพิ่นจอกมานี่พี่น้องแดนมันออกมานี่แล้วก็ออกไปพุ่นเลยมันออกได้ดินมันแกนอยู่เป็นขี้หินแห่แต่ว่าดินนี้เป็นดินมื่นมันพี่น้องเป็นดินลื่นนี่เนี่ย2 คันจอดเลี้ยงสลายสิออกได้บ่พี่น้องว่าวันพอพยายามมากางเต็นท์นี่สิติดตุ่มเพื่อนเลยเนี่ยที่แล้วว่าสิกางเต็นท์อยู่นี่ฝนตกเลยก็ติดตุ่มเพื่อนเลยก็ได้ก็คิดว่าฝนสิตกอยู่ลุยตุ่มเอ้ยโอ้ยรถสมก็เลี้ยวไม่แห้งจะรถสมไหมเอารถคันนี้สิออกทีนี่ตีงได้บ่หันเอาลองไปบังดูไปเบิ้งน้องลำเพิ่นลำโศกไปบังดูไปเอาไปส่งสิได้อยู่ อย่าถอยนี่นะบาทนี่ไปเหยียบเกียร์6ไปเลยแห้งได้บัดแห้งมันก็แห้งมันฟรีนี่บัดน่ะโอ้เมยโอ้เก่งโอ้โหไฟไปยังอยู่โน่นนั่นโน่นยาได้ไหมเนี่ยบู๊ยเอาสายพานมาดิบอกไทยตัวนี้ไหมโอ้โหโซเฟอร์คนไทยตัวนี้พูดน่ะโอ้ยพูดอ่ะโอ้ยขี้เดียดไทยเดียวพม่ามาทำงานเรากินหัวพี่หายเลยคิดตัวเลยนั่นถอยไปยืนที่ยานั่น
ให้เราไปยืนอยู่โน่นละ มีแต่ลวดนั่นเลยเนี่ยลวดนี่ น้ำมันนายไม่มีสตาร์ทเครื่องไม่ได้แล้วฮะ เฮ้ยน่ะ สตาร์ทเครื่องไม่ได้แล้วครับ พูดแต่ว่า น้ำมันน้ำหมดแล้วฮะ มา อ้าว ไป โอ้หลุดหมุนเลย อ้าวบ่พร้อมกันอ้าว2 3 ใกล้แล้วอ้าวน่าละไปดึงไปอีกดึงไปโอ้คือแห้งเถอะวะคนดึงของยองยังบ่ขึ้นเลยแล่นออกไปพุ่นไปตั้งหลักลงทางพุ่นไหมนี่แหละครับพี่น้องหันฝนตกก็สิลำบากแบบนี้แหละรถติดแน่เก็บของก็ลำบากแน่มื้อนี้บ่มีงานครับพี่น้องครับสิไปพักแรมอยู่วัดใกล้ๆบ้านงานพุ่นน่ะข้างโรงเรียนพี่น้องผู้ใดสิมาส่งห่อข้าวห่อน้ำก็มาเด้อมื้อนี้นะครับไปพักแรมไปนอนทาล่ำพี่น้องคันสิกลับเมืองทางโกสุมก็เอาฟ้าคือบ่ปิดหั่นน่ะฟ้าค่ะ เพ้อเวอร์ไปเลยปิดท้ายก่อนนี่แล้วเนี่ยพี่ตะบวกรับหน้ารับหลังนี่ หาวันที่ของอาจารย์มานี่ ยืนโดน ว่า ราคาเดียนมากเลยไม่ได้พวกเฝ้าหรอก อาจารย์บวกนั่นวะ แม่นเขาบวกจังหวะโยกพอดี โอ้ย ต้นจุดแล้วนี่ก็12 ตัน 13 ตัน จบเกมท่านเลย เกมกันไปเลยเลย ขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ให้กำลังใจครับพี่น้องครับ
สำหรับคลิปนี้ไว้สนิทพรไม่ได้คลิปหนาขอบคุณแฟนคลับ FC ที่ติดตามอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำพูนออฟฟิเชียลพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับ